บังเอิญกลิ่นน้ำหอมนะเป็นกลิ่นของแฟนเก่าด้วยปอหยุดให้เพื่อนๆคิดนิดนึงเกิดอะไรขึ้นในสมองของเราจมูกการรับกลิ่นเป็นประสาทสัมผัสที่ทรงพลังมากๆการรับกลิ่นคือการที่เราสูดโมเลกุลในอากาศผ่านรูจมูกผ่านเยื่อบุรับกลิ่นที่เรียกว่า olfactory bulb เยื่อบุตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้รับกลิ่นต่างๆนะคะแล้วก็ส่งไปยัง limbic system เพื่อให้แยกแยะกลิ่นใน limbic system เนี่ยจะประกอบไปด้วยสมองส่วนต่างๆ ทาลามัสจะทำหน้าที่ส่งผ่านข้อมูลจากตัวรับความรู้สึกสัมผัสไปยังเปลือกสมองไฮโปทาลามัสจะควบคุมแรงกระตุ้นทางเพศและสิ่งเร้าอื่นๆส่วนอะมิดาลาจะเป็นการทำหน้าที่ควบคุมการกระวนกระวายใจหรือความกลัวฮิปโปแคมปัสจะมีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้และความทรงจำผู้ใหญ่อย่างเราสามารถแยกแยะกลิ่นเป็นพันๆเป็นหมื่นกลิ่นได้เพราะในร่างกายของเรามีประสาทรับกลิ่นถึง40ล้านเซลล์แต่ละกลิ่นจะไปกระตุ้นเซลล์รับกลิ่นที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเพื่อนๆที่มีกับกลิ่นนั้นๆอย่างเช่นถ้าปอได้รับกลิ่นนี้แล้วปอให้เพื่อนๆดมกลิ่นนี้เช่นเดียวกันแต่ละคนก็จะได้รับกลิ่นที่แตกต่างกันเพราะในแต่ละโมเลกุลที่อยู่ในนี้ที่เวลาที่ได้กลิ่นเขาอาจจะไปกระตุ้นเซลล์รับกลิ่นที่แตกต่างกันอย่างเช่นของปออาจจะไปกระตุ้นเซลล์ที่237กับเซลล์ที่600แต่ของเพื่อนๆอาจจะไปกระตุ้นเซลล์ที่300กับ780อันนี้ก็คือจะไปกระตุ้นเซลล์รับกลิ่นที่แตกต่างกันหรือแม้กระทั่งอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆกับปอเดินไปที่หนึ่งด้วยกันแล้วก็มีได้โชยกลิ่นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งขึ้นมาบังเอิญกลิ่นน้ำหอมนะเป็นกลิ่นของแฟนเก่าด้วยปอหยุดให้เพื่อนๆคิดนิดนึงคอมเมนต์บอกปอได้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองของเราใช่แล้วค่ะก็จะมีความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับแฟนเก่าโผล่ขึ้นมาในหัวสมองมากมายนะคะอันนี้ก็คือการทำงานของกลิ่นที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งเรากินข้าววันเสร็จเรียบร้อยเราอิ่มมากเลยแล้วก็เราก็เดินผ่านร้านเบเกอรี่นะคะที่ทำเบเกอรี่อุ่นๆร้อนๆจากเตาเฮ้ยกลิ่นหอมเฮ้ยแบบเรารู้สึกอยากกินขนมนั้นขึ้นมาทันทีหรือแม้กระทั่งเราเดินผ่านร้านกาแฟนะคะกลิ่นกาแฟเนี่ยมาเตะจมูกขอต่อกาแฟอีกสักแก้วอันนี้แหละคือการทำงานของกลิ่นกับอารมณ์ความรู้สึกหรือแม้กระทั่งร่างกายของเราในบางครั้งเนี่ยการทำงานของกลิ่นคือมันก็จะมีในส่วนที่เราสามารถควบคุมได้และควบคุมไม่ได้อย่างเช่นถ้าปอบอกให้เพื่อนๆกำมือและแบมือออกมาเพื่อนๆสามารถทำได้ถูกต้องไหมคะแต่ว่าในบางครั้งมันก็จะมีบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆอย่างระบบย่อยอาหารระบบสืบพันธุ์หรือแม้กระทั่งหัวใจเราไม่สามารถจะบอกให้หัวใจเนี่ยเต้นช้าลงหน่อยได้ไหมหรือเต้นเร็วขึ้นได้ไหมแต่หลายๆครั้งที่เราเกิดความกลัวความกังวลกระวายใจเรามักจะหยิบยาดมขึ้นมาแล้วก็ดมแล้วทำให้เรารู้สึกมันสบายขึ้นมันดีขึ้นมันโปร่งนี่แหละเป็นการทำงานของกลิ่นที่สำคัญมากๆที่ทำงานกับร่างกายของเราและถ้าเราต้องการดูแลสุขภาพเราก็ควรจะเลือกกลิ่นที่มาจากธรรมชาติหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะและถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะก็คอมเมนต์บอกปอได้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ